งานแกะสลักจากหินก้อนใหญ่ของอินเดียเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องของความงดงามอลังการราวเทพสร้างหรือไม่ก็ร่ำลือกันว่าเป็นฝีมือมนุษย์ต่างดาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารเขาไกลลาดอันลือลั่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่ถ้ำเอโลราทางตอนกลางของประเทศถือเป็นสุดยอดของงานหินตัดระดับโลกคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาลงไปทางใต้ที่รัฐทมิลนาดูไปดูวัดหรือวิหารหินตัดของฮินดูอีกแห่งหนึ่งที่อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับวิหารเขาไกลลาดแต่ที่นี่ถือเป็นเพชรเม็ดงามเป็นถ้ำเอลโลราแห่งแดนใต้ที่น่าสนใจและควรค่าแก่การศึกษาไปรู้จักกับวิหารเวททูวันโคอิลกันครับเวททูวันโคอิลสร้างขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 8 ช่วงประมาณคริสต์ศักราช 760 ถึง 800 ตัววิหารไม่ได้สูงต่างงานจากพื้นดินแต่เป็นการเจาะลึกฝังตัวลงไปในร่องหินที่มีขนาดความลึกและความกว้างประมาณ 7.5 เมตรเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสภายใต้การอุปถัมภ์ของพระราชาปราทกันเดนุนเชยันแห่งราชวงศ์ปันดิยะสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระศิวะ1 ใน 3 เทพสูงสุดของศาสนาฮินดูด้วยความตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นมหาวิหารอันยิ่งใหญ่เพื่อแสดงให้เห็นถึงบารมีแห่งองค์ราชันและความศรัทธาของราชวงศ์ปันดิยะซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการอุปถัมภ์งานศิลปะสถาปัตยกรรมและศาสนาอย่างไรก็ตามวิหารแห่งนี้ไม่เคยได้ประกอบพิธีบูชาพระศิวะอย่างที่ตั้งใจเนื่องจากสร้างไม่เสร็จและถูกทิ้งร้างไว้เป็นปริศนาโดยไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงบางก็ว่าเนื่องมาจากกษัตริย์ผู้มีดำริให้สร้างสวรรคตไปเสียก่อนจึงไม่มีใครสารงานต่อบางก็ว่าคนงานละทิ้งงานโดยไม่มีใครรู้เหตุผลทำให้ที่นี่จัดเป็นวิหารที่ไม่มีชีวิตคือได้รับการอนุรักษ์ไว้ในฐานะแหล่งโบราณคดีและมรดกทางวัฒนธรรมแต่ไม่ใช่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาวิหารเวททูวันโคอิลตั้งอยู่ที่เมืองคาลูกูมาลัยในเขตทุตเทอร์กูดีของรัฐทมิลนาดูทางตอนใต้ของอินเดียซึ่งอยู่บนเส้นทางการค้าโดยชื่อของคาลูกูมาลัยมีความหมายว่าเนินเขาแห่งนกแร้งเป็นดินแดนที่ห้อมล้อมด้วยหน้าผาหินแกรนิตขนาดใหญ่และเป็นที่อาศัยของนกแร้งและมีตำนานเกี่ยวกับนกสดายุในวรรณกรรมสันสกฤตระดับตำนานอย่างรามายณะบริเวณโดยรอบของเมืองมีวัดวิหารและอนุสรณ์สถานต่างๆมากมายทั้งของศาสนาเชนและฮินดูเช่นถ้ำหินธรรมชาติที่ได้รับการปรับแต่งให้เป็นกลุ่มแท่นหินแกะสลักโบราณและที่พักของพระสงฆ์ในศาสนาเชนและวิหารของพระขันธกุมารเทพเจ้าแห่งชัยชนะในการรบโอรสของพระศิวะสะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขของความเชื่อที่หลากหลายในยุคนั้นเวททูวันโคอิลใช้เทคนิคสถาปัตยกรรมตัดหินโดยแกะสลักจากหินแกรนิตก้อนเดียวที่สร้างงานชิ้นเอกโดยปราศจากเครื่องมือสมัยใหม่แม้ที่นี่จะมีขนาดค่อนข้างเล็กแต่มีลักษณะพิเศษคือลวดลายประติมากรรมที่ประณีตวิจิตรบรรจงทั้งองค์เทพลายดอกไม้และสัตว์ในตำนานเป็นการแกะสลักจากบนลงล่างซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำสูงมากเพราะหากเกิดข้อผิดพลาดจะแก้ไขไม่ได้อยู่บนโครงสร้างผังสี่เหลี่ยมที่ขุดลึกลงไปในหินพร้อมทางเดินโดยรอบสำหรับการเวียนประทักษิณสร้างในรูปแบบศิลปะของชาวดราวิเดียนหรือชนพื้นเมืองดั้งเดิมในอนุทวีปอย่างชาวทมิฬของแถบอินเดียตอนใต้ในปัจจุบันผสมผสานกับเอกลักษณ์เฉพาะของศิลปะปันดิยะจนได้รับการขนานนามว่าเป็นถ้ำเอลโรราแห่งแดนใต้ยืนยันถึงฝีมืออันเป็นเลิศของช่างแกะสลักทมิฬโบราณส่วนยอดของวิหารหรือศิขระตกแต่งด้วยการแกะสลักเทพเจ้าในท่าประทับนั่งอันงดงามรอบทิศมุมยอดทั้ง4ประดับด้วยรูปสลักโคนนทิพาหนะของพระศิวะนั่งเฝ้าอยู่และมีรูปสลักของเทพเจ้าอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นพระศิวะกับพระนางปาราวตีพระพรหมพระสกันทะหรือพระขันธกุมารตลอดจนพระวิษณุโดยรูปสลักส่วนใหญ่อยู่ในอิริยาบถนั่งแทนที่จะเป็นท่ายืนตรงแบบดั้งเดิมแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ของช่างที่ก้าวพ้นขนบแบบเก่าจุดเด่นที่พบได้เพียงแค่ที่นี่ที่เดียวตลอดทั่วทั้งคาบสมุทรอินเดียคือรูปสลักพระทักษิณามูรติโยคีผู้ให้ความรู้ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระศิวะกำลังตีกลองโบราณซึ่งไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนเวททูวันโคอิลเป็นคำในภาษาทมิฬที่มีการตีความหมายและคล้ายกับการตั้งฉายาให้กับวิหารทั้งในแง่ของการเป็นสวรรค์ของช่างแกะสลักสื่อถึงการยกย่องฝีมืออันเป็นเลิศของช่างผู้สร้างวิหาร
และยังเรียกกันว่าวิหารแห่งนักล่าหรือผู้สังหารที่หมายถึงพระศิวะผู้ทำลายล้างความชั่วร้ายและยังมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมของพ่อลูกช่างแกะสลักที่เกี่ยวข้องกับตัววิหารที่ใน2รูปแบบที่แตกต่างกันแบบแรกเป็นการแข่งขันระหว่าง2คนพ่อลูกที่ต่างฝ่ายอยากพิสูจน์ว่าใครเก่งกว่ากันจึงสร้างวิหารแข่งกันผู้เป็นพ่อสร้างเวททูวันโคอิลเพื่อบูชาพระศิวะส่วนลูกสร้างวิหารสำหรับพระขันธกุมารและได้ปรามาสพ่อว่าจะสู้ตนไม่ได้พ่อลุแก่โทสะไม่พอใจลูกจนถึงขั้นฆ่าลูกของตนเองและด้วยความโศกเศร้าจึงละทิ้งวิหารไปทั้งที่ยังสร้างไม่เสร็จส่วนแบบที่2พ่อพยายามถ่ายทอดวิชาแกะสลักให้ลูกแบ่งงานกันโดยพ่อสร้างวิหารจากด้านบนลงมาส่วนลูกสร้างจากด้านล่างขึ้นไปแต่ผู้เป็นลูกไม่ตั้งใจทำงานตามคำสั่งหันไปทำห้องชั้นในโดยพละการทำให้งานด้านล่างไม่คืบหน้าเมื่อพ่อได้ยินเสียงลูกยังสกัดหินด้านล่างโดยไม่สนใจคำว่ากล่าวตักเตือนจึงฆ่าลูกชายทิ้งด้วยความโกรธตำนานทั้ง2แบบล้วนจบลงที่วิหารสร้างไม่เสร็จในสาเหตุที่แตกต่างกันแต่ก็ไม่มีการบันทึกหลักฐานชัดเจนว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าสืบต่อกันมาในรัฐทมิลนาดูยังมีเมืองมหาบาลีปุรัมเมืองที่ตั้งอยู่ริมทะเลอ่าวเบงกอลห่างจากเชนไนเมืองหลวงของรัฐลงไปทางใต้ประมาณ60กิโลเมตรมหาบาลีปุรัมเป็นเมืองโบราณเก่าแก่กว่า 1,000 ปีสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 7-8 โดยราชวงศ์ปัลลวะเต็มไปด้วยกลุ่มโบราณสถานในศาสนาฮินดูทั้งที่เกิดจากการแกะสลักหินก้อนใหญ่แกะสลักถ้ำรวมไปถึงการนำหินมาเรียงต่อกันแล้วจึงค่อยแกะสลักเป็นอาคารทรงสูงคล้ายเจดีย์ขนาดใหญ่เมืองแห่งการแกะสลักหินนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยมีวิหารริมฝั่งทะเลที่เดิมนั้นมีด้วยกันถึง7หลังแต่6หลังถูกทะเลกัดเซาะไปตามกาลเวลาจนเหลือเพียง1หลังสูงประมาณ18เมตรฐานขนาด15 คูณ 15 เมตรมีด้วยกัน5ชั้นนอกจากนี้ในบริเวณใกล้ๆกันก็ยังมีเทวาลัยปัญจรัฐะที่ชาวบ้านพากันเรียกขานว่าเป็นราชรถของพี่น้องปานดบแห่งมหากาพภรตะกลุ่มปราสาทหินแกะสลักที่มีขนาดไม่ใหญ่คล้ายกับรถในขบวนแห่มีด้วยกัน5ส่วนหลักเพื่อบูชาพระศิวะพระพรหมและพระวิษณุและเมื่อดูจากรูปแกะสลักสัตว์เพิ่มเติมเช่นสิงห์และช้างซึ่งเป็นสัตว์พาหนะประจำองค์เทพจึงทำให้คาดกันว่ามณฑปที่อยู่ใกล้ๆสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระอินทร์พระแม่ธุรคาอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาคารโบราณที่เมืองมหาบาลีปุรัมที่วัดทูวันโคอิลหรือที่วิหารเขาไกรลาดต่างก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ร่วมสมัยกันคือราวศตวรรษที่ 7-9 โดยกษัตริย์หรือราชวงศ์ผู้ปกครองที่แตกต่างกันแต่มีเป้าหมายเดียวกันคือการบูชาพระศิวะองค์เทพสูงสุดแห่งศาสนาฮินดูนักวิชาการเชื่อว่าศิลปกรรมหินตัดในแถบอินเดียตอนกลางและตอนใต้ต่างส่งอิทธิพลถึงกันและมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นน่าเสียดายที่เวททูวันโคอิลสร้างไม่เสร็จและเมื่อพิจารณาจากหินบริเวณโดยรอบแล้วไม่แน่ว่าแผนของการสร้างเดิมอาจกินพื้นที่ภูเขาหินโดยรอบทั้งหมดซึ่งจะทำให้ที่นี่เป็นวิหารที่ยิ่งใหญ่อลังการเมื่อแล้วเสร็จอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามรูปทรงและรูปแบบการก่อสร้างหลายส่วนของสถาปัตยกรรมอินเดียที่เราเห็นกันนี้คล้ายกับปราสาทหินหรือทับหลังที่พบในประเทศไทยแต่ที่อินเดียสร้างขึ้นก่อนหลายร้อยปีซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจของงานก่อสร้างปราสาทหินที่แพร่หลายไปยังแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเวลาต่อมา CBD Sleep Gummies เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับให้ลึกขึ้นมีส่วนผสมของสารสกัดจากคาร์โบไมล์ที่ช่วยให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายครับผลิตภัณฑ์ในรูปแบบกัมมี่นี้รับประทานง่ายและช่วยลดภาพจำที่เกี่ยวกับยานอนหลับทำให้เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อผู้บริโภคครับผู้ที่เคยใช้ยานอนหลับแล้วรู้สึกมึนงงในตอนเช้าพบว่าเมื่อเปลี่ยนมาใช้ Sleep Gummies สามารถหลับได้ลึกโดยไม่ฝืนและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ